ต้องล่ามกันแบบนี้แหละลูกออกข้างนอกแล้วไม่ล่ามก็พรวดหายไหนโอ้โหโอ้โหต้องล่ามกันแบบนี้แหละเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ล่ามก็พรวดหายเลยต้องล่ามกันอย่างนี้แหละไทเกอร์โอ้คนป่วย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 งับพ่อแล้วงับพ่อแล้วอย่าจับเหรอลูกจับไม่ได้เลยตรงเนี้ยจับไม่ได้เลยเหรอทางนี่แหละแบบนี้แหละเนี่ย